สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บวันนี้เรามีเมนูทะเลถังนะคะเพื่อนๆทะเลถังก็จะมีกุ้งมีหอยนะคะผักแก้มก็จะมีแซ่บมากเพื่อนๆมีแตงกวาสลัดคอสต้นหอมเพื่อนอร่อยนะโอ้ดูเพื่อนทำมือเลยเพื่อนปลาหมึกข้าวโพดกุ้งเยอะๆอยู่นะเพื่อนที่กุ้ง4 ตัวความเครื่องเทศทานกับสลัดคอสกันแซ่บมาก
แบบคุ้มอยู่170ใส่กรอกวุ้นเส้นอร่อยเพื่อนมันไม่เก็บไม่ออกได้เป็นนั้นไปเลยเพื่อนอร่อยอย่างนี้เลยเพื่อนก็จะเอาพออัมพาราจารย์ในคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋ามีคนมาแล้วเราค่อยพบเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปต่อหลังไมค์เพื่อน